ความจริงและประสบการณ์ตรงจากการเลี้ยงนกป่าอันนี้แค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะนกเนี่ยคือเขาฉลาดเพราะนั้นเวลาที่เขาจับกันเองเนี่ยหรือเขาอยู่กันมาด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะไม่มีทางสนิทกับเราเขาจะสนิทกับเรายากมากเขาก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละไม่ค่อยที่จะมายุ่งกับเราเพราะฉะนั้นเราเข้าไปแทรกความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันยากพวกนี้อยู่มานานสุดคือเขาไม่ได้เชื่อใจเรานะแต่คือเขาสบายใจที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราทำให้เขาสบายใจเนี่ยยังไม่ออกมาเลยเชื่อใจกี่โมงคู่นี้อยู่มานานพอๆกับอีกคู่หนึ่งเลยเขายังระแวงเลยไม่เข้ามาใกล้เลยนะแบบไม่เคยเข้ามาใกล้เลยนะจนต้องเนี่ยเอาเนี่ยสแลนมาขึงให้เขามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแบบเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมายากมากเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาไปแล้วเราก็มีหน้าที่ให้อาหารดีๆส่วนสิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือเราจะพยายามสร้างบรรยากาศให้เขาแบบว่าอยู่ได้แบบสบายใจให้ของกินดีๆเนี่ยอย่างทุกกรงอย่างเงี้ยก็จะหันหน้าออกไปทางนาหมดเลยเพราะว่าตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยนกเขาจะชอบมาเกาะลำกรงหรือลำคอนที่วางไว้ให้เนี่ยแล้วก็มองออกไปเหมือนแบบชมวิวก็คืออันนี้ผมคิดเองนะก็คือเราพยายามทำให้เขาเนี่ยแฮปปี้ที่สุดอย่างกรงเนี่ยหันออกหมดทุกอันหันไปชมนากันทุกวันถ้าเราทำให้เขาสนิทกับเราไม่ได้เราก็ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยในพื้นที่ของตัวเองไปแล้วกันสิ่งที่เราจะต้องปรับ mindset ใหม่ก็คือนกเขาไม่อยากสนิทกับเราขนาดนั้นอย่าพยายามเลยทำให้สบายใจดีกว่าง่ายกว่าเยอะอันนี้แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะจากประสบการณ์ส่วนตัวก็ของใครเป็นยังไงก็มาแชร์กันได้